สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่จะสอนขั้นตอนการใช้โปรแกรม Model TD ในขั้นตอนของการเตรียม Mesh นะคะ โดย Model TD จะแบ่งเป็น 2 อินเทอร์เฟซหลักๆ ประกอบไปด้วย Designer และ Project และตอนนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชัน 2020 นะคะ ตัว Designer มีไว้สำหรับขั้นตอนในการเตรียมชิ้นงานและสร้าง Mesh ก่อนที่จะนำไปใช้ใน Project ตัว Project จะสามารถตั้งค่า Material และ Process ต่างๆ เพื่อการ Simulation ค่ะและตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว Studio ซึ่งเป็นการรวมของ 2 อินเทอร์เฟซเข้าด้วยกันค่ะมาเริ่มต้นที่ Designer ก่อนนะคะ อันดับแรกก็ดับเบิลคลิกเพื่อเปิดโปรแกรม Designer ขึ้นมา เมื่อเปิดขึ้นมาก็จะเห็นว่ามี 2 โหมดให้เลือกนะคะ เป็น eDesign Mode และ BLM Mode ความแตกต่างของ 2 โหมดนี้จะอยู่ที่รูปแบบของ Mesh ซึ่ง eDesign จะเป็น Mesh แบบ Voxel ค่ะ หรือเป็นสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ต่อๆกันนะคะแต่แบบ BLM จะเป็นเม็ดแบบพิซึมเป็นเลเยอร์ที่ผิวของชิ้นงานและเม็ดแบบเดต้าในชั้นตรงกลางซึ่งเหมาะสำหรับชิ้นงานที่มีผิวโค้งค่ะและวันนี้เราก็จะมาสอนในเรื่องการสร้าง Mesh โดยใช้ BLM Mode นะคะเราก็จะติ๊กเลือกที่ BLM Mode แล้วก็คลิกโอเคได้เลยค่ะสามารถสังเกตได้จากแถบด้านบนนะคะขึ้นคำว่า Succeed หมายความว่าโปรแกรมพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วสังเกตจากแถบด้านซ้ายมีด้วยกันทั้งหมด5 สเต็ปเราก็จะต้องทำตามขั้นตอนไปทีละสเต็ปนะคะ โดยที่สเต็ปที่2ถึง5จะล็อกไว้ถ้าเรายังไม่ได้นำชิ้นงานเข้ามาสเต็ปแรกจะเป็นการ Import Part หรือนำชิ้นงานที่เราวาดจากโปรแกรม CAD เข้ามาในโปรแกรม Model TD โดยเริ่มจากคลิก Import Part จากนั้นเลือกไฟล์ CAD ที่เราออกแบบไว้ซึ่งในคลิปนี้ก็จะใช้เป็น STP หรือ Step Fileแต่ถ้ามีไฟล์นามสกุลอื่นๆก็สามารถ Import เข้ามาได้ค่ะส่วนไฟล์ที่รองรับสามารถดูได้จากด้านล่างนี้จะมีไฟล์ IGS Rhino Parasolid JT File NX Creo Cartier ค่ะซึ่งไฟล์งานที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ Handle Case สามารถกด Double Click เพื่อเปิดไฟล์ได้เลยค่ะหลังจาก Import ชิ้นงานเข้ามาตัวชิ้นงานก็จะปรากฏที่หน้าจอนะคะและจะสังเกตเห็นได้ว่ามุมด้านซ้ายจะมีบอกว่าสีครีมกำหนดให้เป็นพาร์ทค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการใช้เมาส์กันก่อนนะคะถ้าเราคลิกขวาค้างไว้จะเป็นการหมุนชิ้นงานดูนะคะหรือถ้าเรากดชิปพร้อมกับคลิกขวาเราจะสามารถเลื่อนตัวพาร์ทได้หรือถ้าเราต้องการขยายก็สามารถใช้ลูกกิ้งของเมาส์ซูมเข้าซูมออกได้ค่ะต่อมาจะเป็นการเลือกชิ้นงานจะมี2แบบลากไปทางขวาจะเป็นเส้นทึบแต่ลากไปทางซ้ายจะเป็นเส้นประถ้าเราลากไปทางซ้ายที่เป็นเส้นประโดนพาร์ทเพียงบางส่วนเราก็จะสามารถเลือกได้ทั้งพาร์ทค่ะแต่ถ้าเราลากทางด้านขวาที่เป็นเส้นทึบจะต้องคุมทั้งหมดเพื่อเลือกพาร์ทที่เราต้องการส่วนต่อไปจะเป็นมุมมองจะอยู่ด้านบนนะคะสามารถเลือกปรับด้าน front back left right top bottom แล้วก็Perspective ค่ะลำดับต่อไปก็จะเป็นคำสั่ง Check Geometry เป็นการตรวจสอบ Surface Mesh นะคะถ้าขึ้น0หมายความว่าไม่มี defect ที่ผิวของชิ้นงานนี้เราก็จะไม่ต้องทำการซ่อมผิวชิ้นงานสามารถกดติ๊กถูกไปได้เลยนะคะต่อไปก็จะเป็นสเต็ป2เป็นการสร้างระบบ Runner ระบบ Runner เนี่ยหลักๆก็จะประกอบไปด้วย Gate Runner และ Mail Inletแต่วันนี้เราจะมาสาธิตเพียงวิธีการ Import เท่านั้นนะคะซึ่งใช้ในกรณีที่เราวาดระบบ Runner ไว้แล้วในโปรแกรม CAD สามารถ Import เข้ามาใช้ได้เลยค่ะวิธีการก็คือสามารถคลิกที่ Import Geometry จากนั้นเลือกไฟล์ที่ต้องการค่ะแต่บางกรณีถ้าเราเข้าไปในโฟลเดอร์แล้วหาไม่เจออาจจะกดที่ด้านล่างค่ะแล้วเลือกคำว่า All Type of File จากนั้นก็เลือก Runner ที่เราออกแบบไว้ Import เข้ามาได้เลยค่ะจะสังเกตด้านมุมซ้ายได้ว่า Co-Runner จะเป็นสีม่วงนะคะซึ่งระบบ Runner จะรวมเกรดไปแล้วซึ่งก็คือบริเวณที่ติดกับพาร์ทนั่นเองหลังจากที่ได้ระบบ Runner มาแล้วเราก็จะต้องทำการกำหนด Mail Inlet นะคะโดยถ้า Runner ของเราเป็น Geometry เราก็จะคลิกที่ Specific Face และเลือกบริเวณที่เป็นทางเข้าของเนื้อพลาสติกค่ะก็จะขึ้นเป็นสีแดงแสดง Mail Inlet Faceแล้วก็ติ๊กถูกได้เลยค่ะตอนนี้เราก็จะเสร็จในขั้นตอนที่2เรียบร้อยแล้วส่วนคลิปหน้าก็จะเป็นในเรื่องของสเต็ปที่3ถึง5นะคะ
We are Moldex 3D 2020, beyond simulation.